แล้วกันเธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็คงไม่กล้าต้องโดนสักทีจะได้หายงอนหน่อยแล้วกันเธอคือทุกอย่างของฉันในต